สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Flaxmic นะคะวันนี้ก็อาจจะมารีรันนะคะในหัวข้อที่เคยพูดไปในพอดแคสต์ของ SOS ก่อนหน้านี้หลายปีนะคะในเรื่องของการตอบคำถามนะคะของน้องๆและผู้ที่สนใจนะคะในเรื่องของความยั่งยืนค่ะหรือตอนนี้เรารู้จักกันว่า ESG ใช่ไหมคะโดยคำถามที่เป็นคำถามที่ถามกันมาตลอดเลยก็คือว่าทำสนใจเรื่องนี้จะทำอาชีพอะไรได้บ้างcareer path มีอะไรบ้างนะคะก็ตอนนี้เนื่องจากว่ากระแสหรือการพูดคุยเรื่องของความยั่งยืนเนี่ยก็ค่อนข้างมีอย่างหนาหูนะคะจนตอนที่จากกลุ่มที่เป็นกลุ่มเล็กๆกลุ่มที่เป็น niche market ในตอนนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นกลุ่มที่ไม่ใช่เป็น niche market แล้วนะคะแต่เป็นงานที่มีคนพูดถึงนะคะแล้วก็สนใจอยากจะเข้ามารู้จักทำความรู้จักนะคะว่างานด้านนี้เนี่ยประกอบด้วยอะไรบ้างนะคะวันนี้ก็อาจจะเรียกว่าขอคำปรึกษาจาก AI นะคะคือ ChatGPT นะคะแล้วก็จะมาแชร์นะคะว่าในแง่ของความจริงและตลาดงานด้านนี้เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างในประเทศไทยนะคะก็ย้ำอีกครั้งนะคะว่าในเรื่องของการทำเรื่องความยั่งยืนเนี่ยไม่ใช่เรื่องใหม่เลยนะคะโดยเฉพาะในประเทศอย่างยุโรปนะคะเยอรมนีอย่างเมื่อเช้าเนี้ยฝ้ายก็ฟังพอดแคสต์นะคะที่คนที่มาแชร์ริ่งเนี่ยก็เป็นทางฝั่งสหรัฐอเมริกานะคะที่ก็บอกว่าถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยในยุโรปเนี่ยถ้าคุยกับทางธุรกิจนะคะบริษัทในธุรกิจเนี่ยบริษัทในยุโรปเนี่ยว่าเอ้ยการทำความยั่งยืนเนี่ยทำไปทำไมหรือทำอะไรไปแล้วบ้างเนี่ยทางยุโรปเนี่ยเขาก็ไม่มีการมานั่งบ่นนั่งเท้าความหรือมานั่งถามกันอีกนะคะว่าทำไปทำไมไม่มีคำถามแล้วมันเป็นเรื่องที่ก็ต้องทำสิก็มันเลยกับเป็นเรื่องของแก่นธุรกิจอยู่แล้วแล้วควรจะทำธุรกิจโดยไม่ดูแลสังคมสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้นะคะแต่ของสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็ยังเป็นโซนที่ทำไปทำไมอยู่นะยังมีเรื่องก็ต้องถามอยู่นะคะดังนั้นเนี่ยในเรื่องของความต้องการแรงงานเนี่ยในแต่ละบริบทแต่ละทวีปนะในทวีปยุโรปทวีปอเมริกาก็ทวีปเอเชียเนี่ยก็มีความแตกต่างกันเพียงแต่ว่าในทวีปยุโรปตอนนี้เนี่ยก็งานด้านนี้มีมาอยู่แล้วนะเพียงแต่เขาอาจจะไม่ได้เรียกว่าเป็น ESG นะคะอาจจะค่อนข้างเป็น specific นะคะว่าเราต้องการคนทำเรื่องของ human rights เราต้องการทำเรื่องของ labor condition เราต้องการคนทำเรื่องของ energy efficiency สูงหรือแม้แต่การทำเรื่องของพลังงานเราต้องการคนที่เป็น specialist ในเรื่องของ biodiversity เป็นต้นเขาก็จะมีการเฉพาะเจาะจงตรงนี้มากขึ้นโดยที่ก็จะมีตำแหน่งงานที่เกี่ยวเนื่องกับเรื่องของ ESG consulting เนี่ยประปรายบ้างที่เป็นภาพรวมเนาะคือเราต้องการคนที่ทั้งเป็นเป็ดและคนที่ทั้งสามารถเป็น technical knowledge เป็นตัว deep down ได้ด้วยนะคะก็แต่คงจะ deep down ทุกเรื่องไม่ได้นะคะอันนี้คิดว่าน่าเป็นข้อจำกัดของงานด้านความยั่งยืนเลยว่าคุณจะรู้ทุกเรื่องในเชิงลึกไม่ได้แต่คุณรู้ภาพกว้างของหลายๆเรื่องที่เป็นอยู่ภายใต้ของหัวข้อ ESG ได้นะคะทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าตอนนี้ถ้าเราไปถามเนาะว่างานด้าน ESG เนี่ยมันมีงานที่เกี่ยวกับอะไรได้บ้างนะคะก็จะบอกได้ว่างานเนี่ยมันก็มีทั้งในเรื่องที่เกี่ยวกับเนื่องกับ environmental ตรงๆเลยนะคะจนไปถึงส่วนที่บอกว่าเป็นเรื่องของเป็นโซเชียลนะคะหนักๆที่ไฟเล่าไปเรื่องของ human rights จนถึงดูแลเรื่องของ governance คือเรื่องการกำกับดูแลกิจการธรรมาภิบาลหรือแม้แต่เรื่องของ cyber security เรื่องของ data privacy ความปลอดภัยของข้อมูลการใช้ข้อมูลที่ได้มาอย่างตรงวัตถุประสงค์นะคะการดูแลเรื่องความเสี่ยงที่จะโดนเหมือนลักพาข้อมูลเรียกค่าไถ่ข้อมูลเนี่ยก็เป็นส่วนที่อยู่ภายใต้หัวข้อ governance นะคะของ ESG นะคะซึ่งตรงนี้นะคะถ้าเกิดไล่ตามไปแล้วเนี่ยจะเห็นได้ว่าในเรื่องเหล่านี้โดยเฉพาะเรื่องของ cyber security เนี่ยหรือเรื่อง data privacy เนี่ยเป็นเรื่องที่ทุกบริษัทต้องใส่ใจอยู่แล้วนะคะดังนั้นงานที่มีเนี่ยมีอะไรได้บ้างนะคะเขาว่าอันดับแรกเลยเป็น sustainability analyst นะคะก็คือบอกว่าเป็นคนที่ขยันทำ research เนาะวิเคราะห์นะคะประเด็นปัญหาเรื่องความยั่งยืนนะคะแล้วก็ดูเรื่องของ performance นะคะด้านนี้ขององค์กรนะคะว่าองค์กรมี performance ด้านความยั่งยืนเป็นอย่างไรบ้างในแต่ละหัวข้อภายใต้ตัว E ตัว S ตัว G นะคะแล้วก็มีทั้งการให้คำแนะนำนะคะว่าคุณจะแนะนำผู้ลงทุนอย่างไรนะคะถ้าในฐานะที่เป็นนักวิเคราะห์นะจะแนะนำนักลงทุนในการลงทุนบริษัทนี้ไหมถ้าจะดูผลการเหมือนกันนะความยั่งยืนเป็นตัวชี้วัดนะคะแนะนำทั้งนักลงทุนก็ได้จะเป็นผู้แนะนำนะคะไปทำงานกับองค์กรนะคะธุรกิจทั่วไปหรือแม้แต่ว่าทำงานให้กับรัฐบาลก็ได้เช่นกันนะคะเพื่อที่จะหาโอกาสนะคะที่ดีที่สุดในการลงทุนนะคะแล้วก็มีกลยุทธ์เชิงยั่งยืนในการทำธุรกิจนั่นเองนะคะ
ส่วนในนี้เขาบอกว่า ESG Consultant ก็คือเป็นที่ปรึกษาเรื่อง ESG นะคะสำหรับฝ่าย ESG กับ Sustainability เนี่ยมีความใกล้เคียงกันมากเลยนะคะแต่เรามองว่าคำว่า Sustainability เนี่ยเป็นคำที่เทอมที่กว้างกว่าแล้วก็อาจจะแตะในส่วนที่ไม่ใช่เป็นการทำธุรกิจมากกว่าด้วยนะคะถ้าเกิดเป็น E S และ G เนี่ยควรจะเข้าใจว่านี้มันเป็นเทอมที่ใช้ในกลุ่มธุรกิจเนาะเรียกว่าทำเพื่อหวังผลกำไรนะคะเราจะไม่ใช้คำว่า E S G ในองค์กรอย่าง NGO หรืออย่างในองค์กรอย่างSocial Impact อาจจะไม่ใช้คำนี้ด้วยซ้ำนะคะแต่ความยั่งยืน sustainability เนี่ยจะครอบหมดเลยเนาะรัฐบาลก็ใช้ว่า sustainability ได้อย่างนี้เป็นต้นนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่บางครั้งเขาก็ใช้แบบเท่ากันก็ได้เหมือนใช้สลับกันอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ไฟไม่ซีเรียสในเรื่องของการใช้เทอมเนาะแต่ซีเรียสเรื่องผลประกอบการจริงว่าคุณทำงานอย่างยั่งยืนจริงไหมนะนั้นน่าจะสำคัญกว่านะคะดังนั้นต่อมาเขาบอกเป็น ESG consultant ก็คือเป็นที่ปรึกษาเรื่อง ESG นะคะก็คือส่วนใหญ่เนี่ยงานอาชีพเนี้ยก็จะเรียกว่าอาจจะทำงานใน consulting firm นะคะในธุรกิจอย่างกลุ่มธุรกิจอย่างพวก Big Four ที่ไฟทำอยู่นี้เป็นต้นนะคะหรือว่าอาจจะเป็นเรียกว่าอิสระก็ได้ทำอาชีพอิสระนะคะในเรื่องนี้นะคะเสร็จแล้วเนี่ยนอกจากนั้นเนี่ยก็จะมีหน้าที่นะคะในการทำเรื่องของ data management ต่างๆนะคะซึ่งอันนี้ไฟมองว่าว่ามันก็จะไม่ได้ครอบคลุมแค่ data เนาะมันหมายรวมถึงในเรื่องของการทำเรื่องธุรกิจต่างๆนานาด้วยเช่นกันนะคะว่าคุณจะสามารถช่วยองค์กรเนี่ยผลักดันขับเคลื่อนในการวางกลยุทธ์ธุรกิจและวางกลยุทธ์แล้วไม่ใช่แค่เป็นการวาดภาพฝันในความฝันอย่างเดียวแต่สามารถเอามาลงมือทำสามารถเห็นผลลัพธ์ได้หลังจากเราให้คำแนะนำไปแล้วเป็นต้นอย่างเงี้ยมันนั้นผ่านไป1ปีเราเห็นตัวเลขของเขาไหมผ่านไป2ปีมีการพัฒนาการบ้างไหมในแง่ของทั้งข้อดีข้อเสียเป็นต้นนะคะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะเน้นในส่วนนี้นะคะซึ่งส่วนนี้เนี่ยเราอาจจะช่วยในการให้คำแนะนำภาพใหญ่นะคะแล้วก็คอยดูเป็น project management ได้นะคะแต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะเป็นคนลงมือทำเองเป็นคนแบบผลักดันเป็นคนหน้างานนะคะทำตรงนี้เองเลยในเรื่องของการทำให้กลยุทธ์ธุรกิจที่อาจจะมาจากที่ปรึกษาเนี่ยเกิดขึ้นจริงในองค์กรของเราเนี่ยก็เราก็จะมีตำแหน่งที่เรียกว่าเป็น corporate sustainability manager director นะคะเรียกว่าเป็นคนผู้นำตรงนี้นะคะหรือบางที่เนี่ยก็จะเรียกว่าเป็น chief sustainability officer เลยด้วยซ้ำนะคะที่ว่าเป็นตำแหน่งระดับ C level นะคะซึ่งก็จะมีการทั้งดูแลบริหารจัดการนะคะโครงการความยั่งยืนต่างๆนะคะของธุรกิจนะคะหรือแม้แต่เรื่องของการทำให้กลยุทธ์ความยั่งยืนเนี่ยมันเกิดขึ้นในบริบทที่เข้ากับธุรกิจจริงๆมีการตั้งเป้าหมายมีการติดตามผลลัพธ์นะคะ monitor progress เป็นต้นนะคะทีนี้ต่อมานะคะอันที่4เขาจะบอกว่าเป็น sustainability specialist นะคะอันนี้เขาจะบอกว่าจะโฟกัสนะคะที่เป็น area specific แล้วบอกว่าจะเป็นเรื่องดูแลเรื่องพลังงานทดแทนเป็นหลักนะคะก็จะเป็นพวกกลุ่มวิศวะ engineering ต่างๆนะคะหรือแม้แต่จะเป็นเรื่องของที่ดูเรื่องของการบริหารจัดการของเสียทำเศรษฐกิจหมุนเวียน circular economy อย่างนี้เป็นต้นหรือดูแลเรื่องน้ำ specialize ในเรื่องของการจัดการน้ำเป็นต้นนะคะแล้วก็ตรงนี้ค่ะเขาก็จะเน้นเรื่องของการที่ถ้าเกิดอยู่ในองค์กรเนี่ยคุณก็ต้องพยายาม implement โปรแกรมต่างๆเช่น water stewardship อย่างเงี้ยให้เกิดขึ้นในองค์กรมันจะรักน้ำได้อย่างไรนะคะในภาพใหญ่เป็นต้นนะคะแล้วก็หลังจากนั้นนะคะก็มีความพูดถึง data analyst นะคะ ESG data analyst ซึ่งตรงนี้เป็นอาชีพที่ฝ้ายอาจจะไม่ได้พูดในคราวที่แล้วเมื่อ 2-3 ปีก่อนเนาะเพราะว่าตอนนี้เริ่มมีการพูดถึงเรื่องการทำ big data ของ ESG แล้วนะคะเพราะว่าคุณต้องมีการเก็บ data ที่ละเอียดยิบเลยนะคะแล้วก็เป็นกฎหมายในหลายประเทศแล้วด้วยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเก็บ data เรื่องของก๊าซเรือนกระจกสโคป1และ2เนี่ยต้องมีแน่ๆนะคะซึ่งน่าจะไม่ลำบากมากนักแต่ถ้าเกิดเป็นสโคป3เนี่ยอันนี้งานหินและโจทย์ยากแล้วเพราะคุณต้องไปยุ่งกับ supply chain เป็นต้นนะคะอันนี้ก็จะเรียกว่าเราก็ต้องการคนที่เป็น data analyst ในการคุณจะทำข้อมูลอย่างไรในการเก็บข้อมูลและเอาข้อมูลเหล่านี้มาวิเคราะห์มาตีความมาประเมินผลการงานของธุรกิจนะคะเพื่อที่จะได้ตอบโจทย์นะคะความคาดหวังของทั้งผู้ลงทุนที่อยากจะรู้ว่าองค์กรนี้น่าลงทุนไหมในเชิงของเรื่องมิติความยั่งยืนนะคะหรือแม้แต่ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียหรือ stakeholder เนี่ยที่อยากจะรู้ว่าองค์กรนี้เขาก่อให้เกิดผลกระทบเชิงลบตรงไหนบ้างและก่อผลกระทบเชิงบวกตรงไหนบ้างเป็นต้นนะคะต่อมาเขาบอกว่ามี sustainability educator หรือ trainer นะคะก็เรียกว่าเป็นแนวสั่งสอนนะคะแนวที่ว่าเราก็สอนเรื่องคอนเซปต์เนาะความยั่งยืนคืออะไรนะคะแล้วก็จะเน้นว่าอยู่ในองค์กรที่เป็นสถาบันการศึกษาเป็นหลักนะคะก็จะเน้นเรื่องของเทรนหรือว่าจะเป็นส่วนที่เป็นเทรนนิ่งในแต่ละองค์กรก็เป็นได้นะคะก็จะเรียกเป็นเทรนนิ่งนะคะต่อมานะคะอัน7เขาบอกว่าเป็น green building consultant นะคะก็คือเป็นที่ปรึกษาที่เน้นเรื่องของการโครงสร้างพื้นฐานคือการก่อสร้างนะคะที่เริ่มแต่ว่าการสร้างตึกเนี่ยคุณสร้างมาอย่างเป็น sustainable หรือเปล่า
คือเรียกว่าคุณออกแบบอย่างยั่งยืนไหมนะคะแล้วก็ก่อสร้างอย่างยั่งยืนหรือเปล่านะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเน้นในแง่ของการทำออกแบบนะคะขั้นตอนออกแบบขั้นตอนการเลือกวัตถุดิบนะจนไปถึงการก่อสร้างที่ตรงตามมาตรฐานเรื่องความยั่งยืนในแง่ของ Green Building นะคะไม่ว่าจะเป็น LEED ก็ตามนะคะอันนี้ก็มีอยู่หลายมาตรฐานที่ใช้กันนะคะหรือต่อมาข้อที่8เขาบอกเป็น environmental policy analyst นะคะคือเป็นนักวิเคราะห์นโยบายต่างๆด้านสิ่งแวดล้อมนี่เน้นเรื่องสิ่งแวดล้อมนะคะส่วนใหญ่ก็จะทำงานให้กับรัฐบาลหรือตัวแทนรัฐบาลนะคะหรือแม้แต่เป็น NPO นะคะองค์กรที่ไม่หวังผลกำไรนะเพื่อจะทำวิจัยแล้วก็พัฒนานโยบายต่างๆนะคะที่จะช่วยปกป้องนะคะเรื่องสิ่งแวดล้อมและเรื่องความยั่งยืนของประเทศนั้นๆนะคะซึ่งส่วนที่practical ที่เห็นได้ชัดเนี่ยจะเป็นพวกพรบต่างๆพรบอากาศสะอาดก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะในการแก้ปัญหาตรงนั้นหรือแม้แต่เป็นพรบเรื่องโลกร้อนนะครับทีนี้ส่วนต่อมานะคะเขาบอกว่าเป็น sustainable supply chain manager นะคะก็ต้องบอกว่าการทำเรื่องความยั่งยืนเนี่ยความยากที่สุดเลยนะคะไม่ได้อยู่ที่ตัวบริษัทเองหรือขอบเขตของบริษัทแต่อยู่ที่ supply chain ก็คือห่วงโซ่อุปทานนะคะทั้งต้นน้ำและปลายน้ำเลยที่คุณจะคุมไม่ได้ 100% ถ้าคุณไม่ได้เป็นเจ้าตลาดทั้งหมดนะคะดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องการคนที่เข้าใจความซับซ้อนของเรื่องการซื้อการจัดหาของการเรียกว่าขนส่งเข้ามาผลิตแล้วส่งออกไปอย่างไรทำอย่างไรให้ซัพพลายเชนเนี่ยมันเป็นกรีนมากขึ้นคือเรียกเป็นสีเขียวมากขึ้นลดมลพิษมากขึ้นเรื่อยๆแต่ช่วยลดทอนปัญหาเรื่องสังคมด้วยว่าจะเป็นเรื่องของปัญหาเรื่องของแรงงานที่ข้ามชาติหรือเป็นการใช้แรงงานอย่างไม่เป็นธรรมการใช้แรงงานทาสเป็นต้นอันนี้ก็จะเป็นส่วนของ sustainable supply chain manager ได้เลยนะคะส่วนที่ฮอตฮิตต่อมานะคะก็เป็นเรื่องของ renewable energy project manager นะคะอันนี้ก็จะเป็นเน้นในกลุ่มที่ต้องทำเรื่องของ net zero program ที่ต้องทำเรื่องของการลดโลกร้อนลดก๊าซเรือนกระจกเนี่ยเราก็ต้องการคนที่มีความรู้เรื่องของการใช้พลังงานทดแทนนะคะที่เหมาะกับบริบทของประเทศนั้นๆไม่ว่าจะเป็นพลังงานแสงอาทิตย์พลังงานลมหรือพลังงานน้ำเป็นต้นนะคะหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของกลุ่มที่เล่าไปครั้งที่แล้วนะคะในเอพิโซดของ413นะคะที่เป็นของ SOS ที่พูดถึงเรื่อง Impact Investment Analyst นะคะก็คือว่าจะมีการใส่ใจในเรื่องการลงทุนนะคะที่เน้นการลงทุนอย่างมีผลกระทบนะคะต่อสังคมอย่างนี้เป็นต้นเขาก็จะมีการต้องการนักวิเคราะห์นะคะในการวิเคราะห์ว่าเราควรจะไปลงทุนที่ไหนดีในตรงไหนดีในฟันไหนดีที่จะก่อให้เกิดผลกระทบเชิงบวกที่สุดต่อสังคมและสิ่งแวดล้อมนะคะและในขณะเดียวกันต้องได้เงินด้วยนะคะเพื่อได้ผลตอบแทนจากการลงทุนนั้นคือเรียกว่าต้องมีการผูกผลประโยชน์ด้านสังคมและสิ่งแวดล้อมเข้ากับการตอบแทนทางการเงินนะคะข้อ12บอกเป็น communication ค่ะ specialist แต่เป็น communication เรื่องความยั่งยืนเนาะก็เน้นนะคะว่าบางองค์กรเนี่ยอาจจะมีปัญหานะคะในเรื่องของการสื่อสารอย่างไรให้คนเข้าใจได้ถูกต้องและไม่ก่อให้เกิดเรียกว่า controversial issue หรือเกิดผลตอบรับที่แย่ๆกลับมานะคะว่าคุณจะติดต่อสื่อสารกับผู้มีส่วนได้ส่วนเสียอย่างไรที่อาจจะมีความคาดหวังแตกต่างกันอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งเหมือนกันที่บางครั้งเนี่ยปัญหาเรื่องความยั่งยืนอาจจะไม่ได้มีที่ตัวบริษัทเองแต่เป็นเรื่องของการ perception การรับรู้นะคะหรือบางทีไม่รู้นะคะว่าบริษัททำอะไรอยู่ตรงนี้ก็เป็นเรื่องของการสื่อสารและไม่ใช่เรื่องของ performance อย่างเดียวแล้วนะคะแล้วก็จะมีบอกว่าต่อไปเป็น13เนี่ยเป็นเขาบอกว่าเป็น CSR Manager นะคะก็คือว่าส่วนหนึ่งเนี่ย CSR เนี่ยถ้าไทยเราจะรู้จักว่ามันคือการทำโครงการปลูกป่าโครงการสร้างโรงเรียนเนี่ยซึ่งมันจะดูเป็นเหมือนเป็นเรื่องของ CSR after process หรือไม่ใช่แก่นของธุรกิจนะคะแต่จริงๆแล้วในเทอมคำว่า CSR เนี่ยในต่างประเทศหรือแม้แต่ทางเยอรมนีเนี่ยถือเป็นเทอมที่ปกตินะใช้โดยทั่วไปเลยว่าองค์กรเนี่ยต้องรับผิดชอบต่อสังคมเนาะซึ่งก็จะมีตำแหน่ง Manager CSR Manager ขึ้นมาเพื่อจะคอยดูแลนะคะโปรแกรม CSR ที่ทำเพื่อสังคมที่ถ้าเกิดบ้านเราคือเหมือนทำบุญน่ะทำอย่างไรก็เน้นเรื่องของการพาร์ทเนอร์ชิพคือการไปพาร์ทเนอร์ทำงานร่วมกับองค์กรอื่นๆภาคการศึกษาอื่นๆเช่นเป็นต้นที่ไม่อยู่ธุรกิจของตัวเองเพื่อที่ว่าคุณจะได้ช่วยกันทำในสิ่งที่ต่างคนต่างถนัดและก่อให้เกิดผลกระทบเชิงบวกต่อสังคมและสิ่งแวดล้อมอันนี้ก็จะอยู่ในเรื่องของการพยายามที่ทาง CSR เนี่ยต้องอะไลน์นะคะต้องไปด้วยกันกับคุณเรียกคุณค่าขององค์กรหรือว่าเป้าหมายขององค์กรแล้วก็อาจจะทำในเชิงของเรียกว่าทำบุญก็ได้นะไม่เป็นไรไม่ต้องการหวังผลตอบแทนขนาดนั้นอันนี้จะเป็นส่วนที่ต่างจาก impact investment ที่จะเน้นเรื่องของการมี return on investment ต้องได้รับผลตอบแทนนะแต่ CSR อาจจะเป็นการทำไปแบบว่าไม่ได้หวังผลขนาดนั้นนะคะแต่ว่าก็ไม่ได้หวังผลที่กลับมาหาองค์กรแล้วกันอาจจะเป็นหวังผลในเรื่องของทำให้สังคมเนี่ยมีงานทำมากขึ้นทำให้สังคมลดปัญหาความแออัดลดปัญหาความอดอยากหิวโหยเป็นต้นนะคะแล้วก็ข้อ14นะคะก็คือเขาบอกว่า
ESG Compliance Officer นะคะอันนี้ก็เป็นการเน้นนะคะว่าถ้ามันมีกฎหมายเรื่องของ ESG มากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยเจ้าหน้าที่ตรงนี้ก็จะเป็นคนดูแลว่าองค์กรเนี่ยไม่ได้ทำละเมิดไกด์ไลน์ไม่ได้ละเมิดแนวทางไม่ได้ละเมิดแนวปฏิบัติหรือแม้แต่กฎหมายในแต่ละประเทศนั้นๆหรือถ้าเกิดคุณทำงานในหลายประเทศก็ต้องดูตรงนี้มากขึ้นถูกไหมคะรวมทั้งในแง่ของเรื่องของการทำตาม reporting standard ใหม่ๆนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวที่มาจากฝั่งยุโรปเองหรือจากฝั่งไทยเองที่เป็น one report อย่างนี้เป็นต้นก็จะมีเจ้าที่ส่วนนี้นะคะที่อาจจะเป็นหน้าที่ที่ตั้งขึ้นมาเลยเพื่อจะดูติดตามนะคะสิ่งที่ออกมาใหม่ๆในแต่ละประเทศออกกฎหมายอะไรบ้างเกี่ยวเรื่อง ESG มีการมาตรฐานการเปิดเผยข้อมูลแบบไหนบ้างหรือเปล่านะคะอันนี้ก็เป็นส่วนเพิ่มเติมนะคะและสุดท้ายนะคะเป็นจุดที่ทุกคนคิดว่าถ้าเรียนเรื่องนี้ต้องไปทำงานตรงนี้คือการเป็น NGO หรือว่าเป็นการทำเหมือนภาคประชาสังคมนะก็คือเป็นทำงานในพวกกลุ่มของWWF นะคะGreenpeace ในพวกนี้นะคะเพื่อที่ว่าจะเป็นองค์กรที่โฟกัสนะในเรื่องประเด็นปัญหานะคะตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเป็นโปรแกรมแมเนเจอร์นะคะในองค์กรอย่าง WWF นะคะหรือแม้เป็นเรื่องหรือเป็นนักรีเสิร์ชนักวิเคราะห์ก็ได้นะคะอยู่ที่ว่าเราสนใจที่อยากจะไปเป็นส่วนร่วมนะคะเป็นส่วนหนึ่งเป็นฟันเฟืองเล็กๆนะคะที่ก่อให้เกิดผลประโยชน์ในภาพใหญ่ที่ตรงไหนนะคะวันนี้ก็ยกตัวอย่างมาให้15อาชีพนะคะที่จะเป็นแนวทางให้กับทุกท่านนะคะแล้วเดี๋ยวครั้งหน้าเราลองมาคุยกันดูว่าถ้าอยากจะเรียนรู้เรื่องของการทำความยั่งยืนในธุรกิจเนี่ยเราจะเรียนรู้จากที่ไหนได้บ้างนะคะวันนี้ก็ทิ้งท้ายไว้แค่นี้ขอบคุณที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้านะคะสวัสดีค่ะ